เงียบเกินอะเริ่มเลยปะเริ่มเลยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่อยากจะมาบอกทุกคนว่า ตอนนี้ช่องของเราครอบครัวของเรา1 ล้านซับแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่า1 ล้านซับอันนี้คือแบบดีใจมากๆแล้วก็ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้เพราะว่าทุกคนนะคะคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาขอบคุณทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะที่สนับสนุนกันแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอดเป็นครอบครัวบัตเตอร์ที่แบบน่ารักมากๆจะบอกว่าคนดูช่องเราคุณภาพมากๆนะคะนี่ดีใจมากที่ได้มาทำช่องแล้วก็ได้เจอคอมมูนิตี้ที่น่ารักที่คอยแนะนำแล้วก็ป้ายยากันแบบอินฟินิตี้แบบนี้นัดก็จะทำคอนเทนต์มีอะไรใหม่ๆมีอะไรน่ารักมีอะไรมาอัปเดตเราก็จะมาป้ายยาวนกันในช่องต่อไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโอกาสดีมากๆที่เราจะได้จัดแฟนมีตครั้งแรกกันค่ะทุกคนก็คือได้มาเจอกันได้มาชิดแชทแล้วก็มาเวิร์กช็อปอะไรยังไม่บอกสุดน่ารักกันนะคะก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยไปเล่นกิจกรรมใต้คลิปกันได้เลยเพราะว่านัดมีแปะเอาไว้ให้แล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดใครคิดถึงกันสามารถมาเจอกันที่ช่องได้เสมอเลยบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันนะขอบคุณค่ะ